วันนะครับคุณผู้ฟังกลับมาอยู่ด้วยกันในชั่วโมงที่2พร้อมกับนะฮะผมไม่ได้อยู่คนเดียวครับมาพร้อมกับวง Bleeding Hero สวัสดีครับสวัสดีครับครับผมจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะวงทั้งหมดมี4คนแต่ว่าวันนี้มา2คนใช่ครับแนะนำตัวเองแล้วก็แนะนำตัวแทนเพื่อนด้วยครับชื่อนัทครับร้องนำครับผมซัวครับมือกีตาร์ครับอีก2คนไม่มามีพี่โยกับพี่ตูนครับมือกลองกับมือเบสครับจริงๆมี4คนเนาะใช่ครับมี2คนถามก่อนละกันเพราะว่าโอ้โหพอได้ยินชื่อวงแล้วเนี่ยนะฮะมีคำถามว่าที่มาที่ไปของ Bleeding Hero เนี่ยเป็นมายังไงBleeding Hero ก็จะเป็นแปลตรงก็คือฮีโร่เลือดไหลนะครับก็คือเหมือนกับคนที่พยายามจะแบกรับภาระทำนู่นทำนี่อะไรแต่จริงๆตัวเองก็ไม่ได้เข้มแข็งอะไรก็ยังแบบบาดเจ็บเป็นฮีโร่แบบคือเป็นฮีโร่แต่ว่ายังสามารถยังสามารถเลือดไหลเลือดออกได้ครับอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนคนที่แบบสู้พยายามที่ทำทุกอย่างครับด้วยสภาพที่แบบตัวเองก็ไม่ได้พิเศษอะไรนี่คือเป็นคาแรคเตอร์ของใครสักคนหนึ่งในวงหรือว่าทุกคนเป็นลักษณะนี้หมดเลยครับผมว่านะการที่ฮีโร่เป็นอย่างนี้เนี่ยเปรียบได้เหมือนคนทุกคนเลยก็ได้ใช่ครับจริงๆเนาะการที่คนเราเนี่ยกว่าจะมาแบบประสบความสำเร็จหรือทำอะไรให้มันสำเร็จเนี่ยมันต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวอะไรเจ็บปวดมากมายใช่ก็เหมือนกับวงก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันหรือเปล่าอะไรมาเลยอะไรครับผมนะฮะซึ่งวันนี้มีซิงเกิลใหม่มาฝากชาวโอเคเลิฟกันด้วยใช่ไหมครับใช่ครับกับซิงเกิลที่มีชื่อว่าเสียงครับเสียงคือต้องถามก่อนว่าแนว Bleeding Hero เนี่ยสไตล์ของดนตรีต่างๆเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างเป็นสไตล์ไหนอะไรยังไงก็เป็นร็อกที่มีกลิ่นอายเก่าๆอย่างยุค80นี่ครับคือพี่ๆกับผมนี่ก็จะมีอิทธิพลมาจากร็อกในแนวของยุค80เป็นส่วนใหญ่ครับอย่างพี่ซัวก็จะเล่นแบ็คผมเล่นตอนนี้ผมก็เล่นให้พวกพี่เสือธนพลอะไรหนึ่งไวนอตเซเว่นพวกอะไรพวกนี้ใช่ครับมันก็เลยจะเป็นอิทธิพลจากดนตรีด้านนั้นนะครับคือเราจะเอาเฉพาะเราจะตีกรอบให้แบบอยู่ในแนวที่เราถนัดแล้วก็เข้าใจแล้วก็เติบโตกับมันมามากที่สุดใช่ครับนั่นคือสไตล์นี้ใช่ครับสไตล์ร็อกใช่แบบที่เราถนัดเลยไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมากเป็นเก่าๆเป็นร็อกแบบที่ฟังง่ายเล่นง่ายไม่ต้องมีอะไรที่มันพลิกแพงมากไม่ได้แบบสัตว์ฉูดฉาดวัยรุ่นอะไรมากมายไม่ต้องมีส่วนอะไรมากมายให้มันฟังยากนี่แบบฟังง่ายๆคือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าได้ยินเพลงล็อกแล้วบางคนแบบโอ๊ยรับไม่ได้ไม่อยากจะฟังอะไรอย่างนี้แต่ว่าวง Bleeding Hero เองเนี่ยไม่ถึงกับล็อกขนาดนั้นเป็นกรุ๊ปล็อกที่แบบฟังง่ายฟังสบายๆไปใช่ไหมฮะใช่ครับถ้าใครนึกไม่ออกก็ประมาณอย่างที่พี่ซัวบอกก็เหมือนเราประมาณเหมือนเราฟังเพลงยุคเก่าอ่ะเพลงยุคเก่าก็จะแบบไม่เหมือนเพลงสมัยใหม่ที่แบบมีซาวเยอะมีส่วนกลองเยอะอะไรเยอะแยะแต่นี่แบบตรงๆก็แบบตีคอร์ดรูปกลองง่ายๆร้องก็ไม่ได้ฟังเสียงสูงดัดเสียงอะไรนี่ก็ร้องเต็มเสียงอะไรอย่างนั้นก็สรุปคือฟังง่ายฟังสบายไม่ต้องแบบว่าไปแบบปวดหัวอะไรมากมายถูกต้องครับผมนะฮะซึ่งซิงเกิลที่แล้วของ Bleeding Hero คือเพลงไม่ต้องร้องครับไม่ต้องร้องครับผมแล้วจากซิงเกิลที่แล้วเนี่ยจนมาถึงซิงเกิลนี้เสียงครับนานไหมเอ่ยซิงเกิลที่แล้วนี่ครบปีนึงแล้วครับครบปีนึงแล้วใช่ครับครับผมแป๊บเดียวทำไมหัวเราะแล้วเดือนก็ปีนึงแล้วเวลามันผ่านไปเร็วเวลาผ่านไปเร็วเหมือนกับเพิ่งออกไปเมื่อไม่นานมาเร็วๆนี้เองอะไรอย่างงั้นจริงๆมันก็ทำไล่ๆกันนะครับแต่ว่าพอดีตอนเลือกให้มันจะออกมาเนี่ยมันก็ตามช่วงเวลาอย่างเสียงเนี่ยเราก็กำหนดว่ามันน่าจะออกมาสักก่อนวาเลนไทน์นิดหน่อยอะไรเงี้ยคนเผื่อจะได้อินกันอะไรเงี้ยครับนะครับผมก็คือจริงๆแล้วเนี่ยทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดนตรีหรือว่านักร้องนำอะไรก็แล้วแต่ก็คือมีประสบการณ์กันมาหมดแล้วอย่างพี่ซัวใช่ไหมฮะครับใช่พี่ซัวเองก็มีประสบการณ์มาแล้วอีก2คนล่ะครับตูนกับโยเขามีประสบการณ์อะไรกันมาบ้างอย่างพี่โยก็วันนี้ที่มาไม่ได้ก็คือไปถ่าย MV ของพี่ตั๊กแตนชลดาครับใช่ครับเล่นกับพี่ตั๊กแตนเป็นพระเอกปะไม่ครับเป็นแบ็คอัพกองนะใช่มือกลองเล่นกับพี่ตั๊กแตนเป็นพระเอกอย่างอื่นทำไมอ่ะผมก็พูดในแง่ดีไว้ก่อนนะเป็นพระเอกในชีวิตจริงเป็นพระเอกในชีวิตจริงต้องคือแกพี่โยอ่ะก็คือเป็นมือกลองของตั๊กแตนชลดาด้วยแล้วก็หลายๆคนในแชมป์รำก็เป็น
แชมป์ลำมีพี่สุกัญญามิเกลพี่สุกัญญามิเกลด้วยครับนะฮะก็ถือว่าเป็นคนมีประสบการณ์อีกคนนึงที่มาอยู่ในวงใช่ครับแล้วก็พี่ตูนเองครับเป็นยังไงบ้างครับพี่ตูนก็จะเป็นมือเบสที่อยู่ในสายของอินดี้อันเดอร์กราวด์เคยเล่นกับพี่สัวมาก่อนอ๋อแล้วก็เล่นเขาก็มีวงของเขาเองก็วงครับ69ด้วยใช่ส่วนใหญ่ก็เล่นตามผับแล้วก็เล่นสายอันเดอร์กราวด์เล่นเบสให้ภูมิจิตด้วยได้ครับเป็นวงอินดี้อะไรพวกนี้เป็นสายอินดี้อันเดอร์กราวด์อ๋อก็ถือว่าทุกคนมีประสบการณ์กันมาแล้วล่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยการรวมตัวของ Bleeding Hero เนี่ยเกิดจากใครชวนใครมายังไงโยงใยยังไงนี่เลยให้นับเลยก็เกิดจากผมทำเพลงก่อนครับแล้วทีนี้ก็เคยเล่นกับพี่โยครับเล่นกับพี่ตูนก็ถามก็ให้ทุกคนนะครับช่วยกันหามือกีตาร์ก็นึกออกพี่สัวก็เลยให้พี่ตูนชวนพี่สัวมากันมาใช่ครับก็เลยรวมแต่ปกติก็เจอกันอยู่แล้วเวลาไปเที่ยวเวลาแฮงเอาท์กันอย่างเงี้ยครับแจมดนตรีกันก็จะเจอกันก็เคยร่วมงานกันมาอยู่แล้วเจอหน้าคล้าตากันอยู่แล้วก็คือได้มาร่วมกันอย่างแบบจริงจังใน Bleeding Hero นี่แหละใช่ครับครับผมนะฮะซิงเกิลนี้มาพูดถึงกันหน่อยซิงเกิลนี้คือเพลงเสี่ยงเนื้อหาเป็นยังไงครับพี่นัทเนื้อหาก็เกี่ยวกับคนที่เจ็บมามากแล้วครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับก็อยากจะให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายก็เลยอยากจะถามคนรักของตัวเองให้แน่ใจก่อนว่าเนี่ยครั้งนี้เราจะเอาจริงแล้วนะพร้อมที่จะเสี่ยงกับเราไหมเราแก่แล้วนะใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราแก่แล้วนะเราเป็นคนที่ไม่ได้ดีอะไรนะแต่ว่าเราก็รักเธออะไรอย่างเงี้ยครับเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะให้ความรักครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายอยากได้ความแน่ใจในการที่จะใช้ชีวิตร่วมกันต่อไปอย่างจริงจังไม่อยากจะไปเริ่มต้นกับใครใหม่ใช่ครับก็เลยแบบเหมือนกับเชิงถามผู้หญิงแหละใช่ครับว่าเฮ้ยอย่างนี้จริงจังกับเราจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นคือพี่นัทแต่งเองเลยไหมฮะใช่ครับพี่นัทแต่งมาจากชีวิตจริงไหมครับก็ชีวิตจริงด้วยครับชีวิตจริงด้วยหรอใช่ครับยังไงคือใช้อารมณ์ไหนแต่งมาก็เป็นอารมณ์ก็นี่นะครับประมาณ Bleeding Hero นี่นะครับก็คือเราเป็นคนที่ก็ไม่ได้พิเศษอะไรครับเราไม่แค่ความตั้งใจครับแต่ว่าด้วยเราก็เป็นคนตัวเล็กคนหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็มีความไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่ไม่พิเศษอะไรนะแต่ว่าเราก็มีหัวใจเต็มร้อยที่จะมีความรักให้ก็เลยต้องถามว่าถ้าเกิดเราจริงจังแล้วจะจริงจังกับเราด้วยหรือเปล่านั่นไงถือว่าเป็นเพลงแบบสุภาพบุรุษเนาะผู้หญิงก็ใช้ได้ครับถ้าผู้หญิงก็ใช้นะครับก็แบบว่าไปถามผู้ชายก็ได้ใช่ครับว่าเราจริงจังเราจริงจังแล้วนะเธอจริงจังกับเราหรือเปล่าใช่ครับอะไรอย่างนั้นใช่ครับพอแต่งเพลงนี้ขึ้นมาแล้วแบบมีการพูดคุยกับคนในวงว่ายังไงบ้างครับว่าจะทำเพลงนี้ออกมาก็บอกคนในวงนี่แหละครับว่าเป็นช่วงเวลานี้มันน่าจะปล่อยนะช่วงก่อนวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยควรจะทำอะไรดีกับเพลงนี้อะไรเงี้ยครับว่ามีเพลงนี้มาแล้วก็ควรจะอัดเสร็จแล้วก็ทำยังไงต่อไปเดินสายโปรโมทหรือว่าทำ MV ต่อให้มันเข้าช่วงนี้แสดงว่าเสร็จมานานแล้วนี่เสร็จมาตั้งแต่ก่อนวันวาเลนไทน์แล้วก็เดินสายโปรโมทมาเรื่อยๆใช่ไหมครับใช่ครับนะฮะก็ถือว่าเป็นซิงเกิลที่2แล้วล่ะแล้วจะมีซิงเกิลที่3ที่4ที่5เป็นอัลบั้มไหมครับก็จะทำต่อไปเรื่อยๆครับครับแน่นอนครับวันนี้นั่นแหละครับก็ในตุนไว้เพียบในแบกดีก็จะทำในแอคเคาท์ YouTube ก็มีให้ฟังอยู่เรื่อยๆตอนนี้รู้สึกจะ3เพลงได้นะครับถ้าใครสนใจก็นะครับไปติดตามกันใน YouTube นะครับ Bleeding Hero Rock Band นะครับคือตัว YouTube เองก็จะมีแบบเป็นมิวสิกวิดีโอหรือว่าเป็นแบบไหนในลิสต์ไทยใช่ครับก็เพลงที่เราก็จะมีมิวสิกวิดีโอนะครับก็อยากให้ติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็มีเพลงนี้เป็นลิริกส์วิดีโอนะครับเดี๋ยว MV จะพยายามตามมาให้เร็วๆนะครับก็ตามมาแน่แต่ว่าไปหัดร้องอะไรไปก่อนใช่ครับครับผมที่ YouTube ย้ำอีกนิดนึงครับชื่ออะไรนะฮะ YouTube Bleeding Hero Rock Band ครับ Bleeding Hero Rock Band ใช่ครับ Bleeding ที่แปลว่าเลือดไหลครับแล้วก็ Hero Rock Band ใช่ครับครับผมแล้วก็โซเชียลต่างๆครับ Facebook Instagram มีไหมฮะให้ติดตามกัน Facebook ก็เช่นกันครับเป็น Bleeding Hero Rock Band ครับเหมือนกันครับครับ Instagram ไม่มีนะครับไม่ได้เล่นกันเลยเหรอฮะเล่นส่วนตัวครับเล่นส่วนตัวมันจะเลอะเทอะไปหน่อยครับเลอะเทอะหรอไม่ให้แบบคุณผู้ฟังติดตามไม่ได้หรอ หัวเลาะไม่เป็นไรครับก็ไปติดตามที่Bleeding Hero Rock Band กันเนาะนะ Facebook นะครับครับผมที่ Facebook ก็ไปติดตามกันได้ว่าจะไปที่ไหนยังไงอัปเดตข่าวสารกันได้เลยวันนี้ก็มี
วันนี้ลืมครับไม่ทันครับเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวอัพใช่มีลืมบ้างอะไรบ้างใช่ครับไม่ทันจริงไม่ทันจริงๆเดี๋ยวก็ถ่ายรูปแถวๆนี้ก็ไปโพสต์ลงก็ได้ถูกต้องครับแป๊บเดียวนะครับวันนี้เราถ่ายคลิปอยู่เอาคลิปไปลงด้วยได้เลยแอบขโมยคลิปไปแล้ววันนี้แอบเห็นกีตาร์มาด้วยพี่สัวพี่สัวเห็นแบบว่าปรับนู่นปรับนี่อยู่จะให้พี่เล่นสดๆให้พวกเราชาวโอเคเลิฟได้ฟังกันหน่อยนะครับได้ไหมได้เลยครับได้นะ ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษเลยเพราะว่าไม่ค่อยเล่นอย่างนี้บ่อยอ๋อปกติเล่นเนี่ยเสียบแจ็คอย่างเดียวอ๋อหรอนี่คือถือประดับไปวันๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ปกติเสียบตู้อย่างเดียวกีตาร์โปร่งไม่ค่อยได้เล่นฮะเห็นถือมาก็อยากให้เล่นนะครับเดี๋ยวไปฟังเพลงนี้พร้อมกันครับคุณผู้ฟังกับเพลงที่ว่ามีชื่อว่าเสียงนั่นเองครับต้องอยู่อย่างผิดหวังต้องอยู่อย่างเสียใจจะทำอะไรก็ต้องล้มเหลวทุกอย่างแต่กับเรื่องความรักไม่อยากให้ซ้ำรอยเวลาไม่น้อยอยากขอมั่นใจสักอย่างจึงอยากจะถามว่าเธอจะทิ้งฉันจากไปไหมถ้าฉันสัญญาจะรักเธอแค่เพียงคนเดียวเธอพร้อมจะเสี่ยงกันไหมกับรักที่ไม่ได้มากมายแค่ทั้งหัวใจในตอนนี้อาจจะมีแค่หัวใจแต่สักวันจะดีกว่านี้ให้ได้จะไม่ให้เธอต้องอายในการเลือกฉันเป็นคนรักเธอมีเธอเป็นความหวังมีเธอเป็นหัวใจเธอคือความรักสุดท้ายที่ฉันต้องการไม่อยากจะเสียเธอเห็นเธอเป็นของใครเธอช่วยได้ไหมให้ฉันมั่นใจบางอย่างที่อยากจะถามว่าเธอจะทิ้งฉันจากไปไหมถ้าฉันสัญญาจะรักเธอแค่เพียงคนเดียวเธอพร้อมจะเสี่ยงกันไหมกับรักที่ไม่ได้มากมายแค่ทั้งหัวใจในตอนนี้อาจจะมีแค่หัวใจแต่สักวันจะดีกว่านี้ให้ได้จะไม่ให้เธอต้องอายในการเลือกฉันเป็นคนรักเธอพอพี่นัทร้องเพลงนี้แล้วพี่นัทน่าอินมากอ่ะเชื่อแล้วว่าเป็นเรื่องจริง ที่เกิดจากตัวเองหรือเปล่านะฮะอินมากจริงๆจริงๆคือผมฟังแล้วมันเหมือนกับเพลงเศร้าหรือยังไงมันเป็นเพลงเศร้าหรือเป็นเพลงไม่เศร้าอ่ะมันเป็นเพลงที่พี่นัทสื่อไปมันเป็นเพลงกลางๆมากกว่าครับเป็นเพลงที่ถามไม่เศร้าอะไรมากนะครับแต่ด้วยความที่มันเป็นอย่างที่บอกครับ bleeding hero มันก็จะมีเหมือนกับคนที่มีแผลมีอะไรอยู่แล้วลึกๆอะไรเงี้ยก็เลยแอบดูเหมือนจะมีเศร้าแต่จริงๆเจตนามันไม่เศร้าหรอกคือมันมีแอบเล็กๆเศร้าๆเล็กๆมันแฝงผมว่ามันเหมือนแฝงอ่ะแบบว่าเธอจะสู้ด้วยหรือว่าอะไรด้วยหรือเปล่าหรือว่าเราก็พร้อมที่จะทำให้มันฉันก็ล้มเหลวมาเยอะละฉันก็ไม่อยากจะล้มเหลวเรื่องความรักซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรไปอีกใช่ครับใช่ไหมฮะชอบครับเพราะมากๆเลยครับคุณผู้ฟังชาวโอเคแล้วถ้าเกิดว่าชอบก็ขอกันเข้ามาได้ที่เบอร์ SMS ของเรา 422-1881 กันแล้วกันเนาะนะฮะเรียบร้อยขอบคุณ Bleeding Hero ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปฟังเพลงนี้พร้อมกันกับเพลงที่มีชื่อว่าเสียงนั่นเองเต็มเลยนี่แบบเต็มเลยเต็มเลยตะกี้ยังไม่เต็มพอนี่มาแค่2คนนี่มากัน4คนเลยทีเนี้ยโอกาสหน้าแล้วกันนะซิงเกิลที่3นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ